สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกครับน้ำตกลานสางตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับซึ่งอยู่บนหัวหมู่บ้านของผมเองซึ่งใกล้ๆบ้านผมเองครั้งนี้ผมกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาเที่ยวชมอยากบอกเพื่อนๆว่าที่นี่สวยงามมากครับยังมีหลายชั้นที่ต้องขึ้นไปข้างบนอีกหลายชั้นมากแต่ผมเองไม่กล้าไปเพราะตอนนี้เขาอนุรักษ์ไว้มากแล้วสัตว์ป่าเยอะครับนี่คือข้างล่างนี่คือบรรยากาศข้างล่างครับให้ทุกคนดูครับข้างล่างน้ำตกที่ยาวลงไปเลยครับยาวนู้นเลยยาวเยอะมากโอ้มีคนเข้ามาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยครับเยอะครับแต่นี่เป็นปีที่มาในสถานที่ที่เขาห้ามว่าอย่าปีนเพราะว่าการปีนขึ้นไปมันอันตรายครับแต่ผมเองอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสใกล้ๆว่าน้ำตกลานสางว่าสวยแค่ไหนสวยไหมครับสวยไหมครับคือผมกำลังจะทดสอบการปีนแต่ว่ามันต้องใช้2 มือนี่ผมใช้โทรศัพท์อันตรายนะครับอันตรายพอสมควรแต่ผมก็จะพยายามขึ้นไปเพื่อที่จะให้มันใกล้น้ำตกที่สุดในการปีนเขาของผมนะครับการปีนเขามันก็จะสูงมากเด็กก็พยายามขึ้นไปจนใกล้มากเห็นไหมครับข้างบนที่มีต่ออีกนะครับจะบอกว่ามันสวยมากครับลองดูใกล้ๆเวลาเราอยู่ใกล้ๆคนที่เรารักเราจะรู้ว่าน้ำตกสายนี้ก็เหมือนกันครับเราต้องการพวกคุณมาเที่ยวกันนะครับจังหวัดตากตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากดูดิครับคุณสามารถมาเที่ยวได้มีแอ่งน้ำมาให้เล่นให้เด็กน้อยเล่นรอบๆเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สวยงามโอ้โหเราเจอกันครับ